สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคากิพะโล้กันครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมีเป็นคากิหมูครับก็ได้มีในส่วนของตัวคากิแล้วก็ในส่วนของเนื้อน่องด้วยนะครับนี้เราทำความสะอาดเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะครับสังเกตดูถ้าเกิดคากิเขาจะมีในส่วนของขนติดอยู่ก็ให้เราโกนหรือว่าเผาออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ล้างขัดทำความสะอาดให้ดีเลยครับทุกซอกทุกมุมเลยนะนี่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้ววันนี้ผมก็จะมีในส่วนของไส้หมูด้วยครับสำหรับวิธีการล้างไส้ครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาลงเพิ่มให้นะครับอันนี้ผมล้างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับไข่เป็ดเห็ดหอมสดกระเทียมรากผักชีอบเชยโป๊ยกั๊กชวงเจียหรือว่าพริกหอมครับพริกไทยดำเสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บเกลือซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็เตรียมต้มไข่ไว้ก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดได้ที่แล้วครับก็ให้เราใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับแล้วก็ตามด้วยไข่เป็ดครับอันนี้ใครจะใช้เป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะพอเราใส่ไข่ลงไปเสร็จแล้วครับอันนี้จะเป็นเทคนิคเลยนะให้เราคนสักครู่ครับแล้วก็จับเวลาด้วยนะผมใช้เวลาไปที่ประมาณ10นาทีครับนี่เราคนในช่วงแรกเนี่ยครับจะเป็นเทคนิคทำให้เวลาที่เราต้มไข่เสร็จแล้วอ่ะตัวไข่แดงจะไปอยู่ตรงกลางของไข่ครับทำให้เวลาที่เรานำไปทำเมนูอื่นเช่นไข่พะโล้อย่างเงี้ยตัวไข่แดงก็จะไม่แตกออกมาอยู่ในน้ำแกงของเราครับเทคนิคเลยนะครับให้เราคนไปสักครู่ครับสักประมาณ30วิถึง1นาทีก็ได้ครับคนเพื่อให้ไข่แดงไปอยู่ตรงกลางแล้วก็ไข่ขาวที่อยู่รอบๆสุกขึ้นมาก่อนครับจะได้ฟิกไข่แดงไว้อยู่ตรงกลางนะใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับนี่ครับตอนนี้ผมก็คนมาได้ประมาณ1นาทีครับก็ใช้ได้แล้วอันนี้ก็ให้เราปล่อยไว้จนกระทั่งไข่สุกแล้วครบเวลาได้เลยนะครับนี่ครับพอครบเวลาก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาแล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นได้เลยนะตอนนี้พอเราแช่ไข่มาจนเย็นแล้วครับตรงนี้ให้เรานำมาปอกเตรียมรอไว้ได้เลยนะครับนี่ครับเราก็จะได้ไข่ต้มที่ไข่แดงอยู่ตรงกลางครับเนี่ยจะไม่มาแปะอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะทำให้เวลาที่เรานำไปต้มขาหมูแล้วไข่แดงก็จะไม่แตกออกมาครับปอกเตรียมให้เสร็จเลยนะครับเสร็จแล้วก็ขาหมูครับอันนี้ให้เรานำขาหมูมาทอดก่อนเลยนะครับผมก็ตั้งกระทะกับน้ำมันไว้จนร้อนจัดได้ที่แล้วครับก็ให้เรานำส่วนของขาหมูลงไปทอดได้เลยครับเวลาทอดก็ระวังน้ำมันระเบิดกระเด็นหน่อยนะครับเพราะขาหมูจะมีความชื้นเยอะนะนี่ผมใช้กระทะใหญ่ครับทอดครั้งเดียวทั้งหมดเลยสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นเทคนิคสำคัญเลยครับจะทำให้เวลาที่เราทำคากิพะโล้เสร็จแล้วอ่ะตัวคากิเขาอ่ะจะเป็นทรงสวยอยู่ครับเปื่อยนุ่มแต่ว่าไม่เละเกินไปนะครับมีเทคนิคเลยนะใช้เวลาในการทอดไม่นานครับทอดเพื่อให้หนังสุกตึงขึ้นมาครับทอดด้วยไฟแรงได้เลยนะครับเดี๋ยวปล่อยไปสักครู่หนึ่งก่อนเนี่ยครับตอนนี้ผมก็ทอดด้านแรกมาได้ประมาณ 4-5 นาทีแล้วครับให้เราพลิกกลับหน้าอีกด้านหนึ่งไปได้เลยครับเดี๋ยวดูนะครับให้เราทอดจนหนังหมูเป็นแบบขาวๆขึ้นมาอย่างเงี้ยครับให้เขาสุกระดับหนึ่งนะจะได้เซ็ตตัวดีครับเวลาทอดนี่เราก็ปล่อยไปได้เลยนะครับไม่ต้องมายืนเฝ้านะเพราะว่ามันจะระเบิดกระเด็นหน่อยครับหมูเขามีความชื้นต้องระวังนิดนึงครับพลิกกลับหน้าเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้สักครู่เหมือนกันครับประมาณ 4-5 นาทีเหมือนกันนะตอนนี้ผมก็ทอดขาหมูต่อมาได้ประมาณ5นาทีแล้วครับก็ใช้ได้แล้วนะนี่เลยจะได้เป็นขาหมูที่หน้าตาอย่างนี้เลยครับนี่ก็ให้เราปิดเตาแล้วก็นำขึ้นมาพักเสด็จน้ำมันรอไว้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เครื่องหอมทั้งหลายครับอบเชยโป๊ยกั๊กกระเทียมรากผักชีครับกระเทียมกับรากผักชีนี่ให้เราบุบๆให้พอแตกด้วยนะครับนี้เรานำมาคั่วให้หอมกันเลยนะใส่ลงไปในกระทะได้เลยครับเปิดเตาใช้ไฟกลางๆพอนะครับแล้วก็พริกหอมครับหรือว่าชวงเจียนะพริกไทยเม็ดครับใช้เป็นพริกไทยดำหรือว่าจะเป็นพริกไทยขาวเม็ดก็ได้เช่นกันครับอันนี้ให้เราคั่วให้เครื่องเทศทั้งหลายออกกลิ่นหอมดีนะครับจะเป็นเทคนิคทำให้คากิพะโล้ของเราหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นครับใช้ไฟกลางๆคั่วไปเรื่อยๆครับนี่ครับพอสังเกตว่าเครื่องเทศทั้งหมดออกกลิ่นหอมดีก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตากันเลยครับเสร็จแล้วผมจะนำมาใส่เป็นในส่วนของตัวนี้ครับกระปุกกองชาครับถ้าเกิดใครไม่มีกระปุกตัวนี้ใส่เป็นผ้าขาวบางก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่ความสะดวกกันนะหรือว่าใครจะไม่แบ่งออกมาก็ได้ครับเพราะว่าใส่ไปในหม้อเลยก็ได้แต่เวลาตักทานจะตักยากหน่อยครับผมจะนำมาส่วนของ
อบเชยออกก่อนครับเพราะว่าชิ้นใหญ่เราตักแยกได้ง่ายครับจะเอาใส่กระปุกเฉพาะพวกเล็กๆครับเวลาตักจะได้ไม่ต้องติดมาด้วยนะรากผักชีเข้าไปข้างนอกได้ครับก็ปิดฝาล็อกไว้ได้เลยเสร็จแล้วก็มาลงมือต้มพะโล้กันเลยครับตอนนี้ผมก็จะใช้เป็นหม้อใบใหญ่หน่อยนะครับก่อนอื่นก็เปิดเตาใช้ไฟอ่อนๆครับก็น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับนี้เราจะผัดในส่วนของน้ำตาลปี๊บตัวนี้ครับให้เป็นสีคาราเมลนะครับนี่จะเป็นเทคนิคสำคัญเลยครับทำให้เวลาที่เราทำคากิพะโล้เสร็จแล้วจะได้ความหอมหวานอร่อยครับแล้วก็สีสันที่สวยงามด้วยนะอันนี้เราผัดด้วยไฟกลางค่อยไม่อ่อนนะครับถ้าเกิดน้ำตาลปี๊บของใครแข็งมากละลายยากเนี่ยให้เราหยอดน้ำลงไปเล็กน้อยก็ได้นะครับแต่อย่างที่ผมใช้อันนี้จะเป็นน้ำตาลแท้มันจะนิ่มหน่อยครับก็ละลายง่ายเลยผมจะผัดในหม้อที่เราจะต้มเลยนะครับจะได้ไม่ต้องถ่ายหลายใบนะหรือใครถนัดจะผัดในกระทะก็ได้เช่นกันครับคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาสักครู่ครับเกิดเราไม่คนเลยเดี๋ยวจะไหม้ได้นะครับสังเกตดูสีของน้ำตาลดีๆด้วยนะครับตอนแรกจะเป็นสีอ่อนนะเราจะผัดให้สีน้ำตาลออกเข้มขึ้นมาครับแต่ว่าระวังด้วยนะครับถ้าเกิดเราผัดนานเกินไปจะทำให้น้ำตาลไหม้แล้วกลายเป็นรสขมเดี๋ยวจะเสียรสชาติได้นะครับทานไม่อร่อยเลยนะกะแค่พอดีครับจะหอมมากนะครับพอเราผัดน้ำตาลมาได้สักพักนะครับสังเกตดูนะสีของน้ำตาลจะเข้มขึ้นมาครับแล้วก็เริ่มส่งกลิ่นหอมดีแล้วนี่ใช้ได้แล้วผมปิดเตาก่อนเลยครับต้องระวังนะครับอย่าผัดเลยนะไม่งั้นไหม้แล้วขมทานไม่อร่อยเลยครับคราวนี้ใช้ได้แล้วก็ให้เราปรุงรสชาติลงไปได้เลยครับก็จะเป็นซีอิ๊วขาวครับรสชาตินี่เราปรุงแค่คร่าวๆก่อนก็ได้นะครับว่าเดี๋ยวเราต้มไปสักพักแล้วเราค่อยลองชิมดูก็ได้ครับหรือเรากะเอาก่อนสำหรับสูตรส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะซอสปรุงรสฝาเขียวครับซอสหอยนางรมแล้วก็เกลือครับน้ำเปล่าครับเดี๋ยวเราให้เราเปิดเตาอีกครั้งได้เลยนะครับเสร็จประมาณนี้ก่อนปริมาณของน้ำนี้ก็กะให้เราต้มกับขาหมูหรือว่าคากิได้ท่วมคากินะครับสังเกตดูน้ำตาลที่เราผัดไว้ครับตอนแรกก็จะข้นเหนียวเกาะกับภาชนะอยู่นะครับเพราะว่าเวลาที่คลายความร้อนแล้วน้ำตาลจะมีความข้นเหนียวแข็งขึ้นมาเลยครับแต่เดี๋ยวเวลาที่น้ำกลับมาร้อนแล้วก็จะละลายกลับมาเองครับนี่เราแค่คนๆไม่ให้มันเกาะหม้อก็พอครับเดี๋ยวรอให้น้ำกลับมาร้อนอีกรอบนึงก่อนนะครับตอนนี้พอน้ำกลับมาเดือดดีครับให้เราสังเกตดูนะว่าเครื่องปรุงทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วครับก็ใช้ได้แล้วนะนี่เราสังเกตดูสีของน้ำนะครับนี่เลยนี่ยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเลยครับสีจะเป็นประมาณนี้ครับออกน้ำตาลแดงๆครับจะทำให้ขาหมูที่เราทำเสร็จแล้วสีสันสวยงามครับแต่ก็สีอ่อนเกินไปเราสามารถเติมในส่วนของซีอิ๊วดำเพิ่มก็ได้นะครับอย่างที่ผมทำวันนี้ก็สีอ่อนไปนิดนึงเดี๋ยวเราเพิ่มในส่วนของซีอิ๊วดำหวานไปอีกหน่อยครับนี้ตามความชอบได้เลยนะครับใครชอบสีเข้มมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ครับผมเติมไปหน่อยนึงนี่ประมาณนี้พอใจละเสร็จแล้วก็ให้เราใส่ในส่วนของขาหมูที่เราทอดเตรียมมาได้เลยครับนี่ก็ใส่เรียงลงไปได้เลยครับสังเกตดูครับขาหมูที่เราทอดไว้จะต้องหนังแบบปูๆนิดๆอย่างเงี้ยครับหนังเขาตึงๆแข็งๆหน่อยรับรองนะครับต้มออกมาเสร็จแล้วเปื่อยนุ่มอร่อยเลยครับแต่ว่าหนังจะไม่เละนะดูน่าทานครับแล้วก็เครื่องเทศครับที่เราใส่กระปุกเตรียมไว้นะนี่ก็ลงมาทั้งกระปุกได้เลยครับรากผักชีอบเชยครับเห็ดหอมอันนี้ใครไม่มีเห็ดหอมสดจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งแช่น้ำให้นุ่มก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ไข่ต้มครับใส่ลงไปเลยช่วงแรกเราต้มด้วยไฟแรงก่อนได้เลยนะครับต้มให้ทุกอย่างกลับมาเดือดดีก่อนนะนี่ผมใช้ไฟแรงอยู่ครับก็นี่เลยครับไส้หมูครับใส่ไปได้เลยไส้หมูนี่ขั้นตอนการล้างจะยุ่งยากนิดนึงครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เราทำเสร็จแล้วไส้จะมีกลิ่นคาวแล้วทานไม่อร่อยได้ครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสทำคลิปเพิ่มให้นะครับสำหรับ
วิธีการล้างไส้หมูให้สะอาดครับเนี่ยไส้หมูจะต้องสะอาดอย่างนี้เลยครับถึงจะทานอร่อยนะเวลาไปซื้อทานครับถ้าเกิดร้านไหนเขาทำอร่อยแล้วเขาขายแพงนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ามันยุ่งยากในการเปลือกแต่ใครมีเวลาก็ทำเองก็ได้ครับนี่ยัดลงไปหน่อยต้มไปพร้อมๆกันเลยครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำกลับไปให้ท่วมได้เลยครับอันนี้เราใส่ปริมาณน้ำเผื่อไปหน่อยได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาในการตุ๋นสักพักใหญ่ๆเลยครับถ้าเกิดใครอยากให้คากิเปื่อยนุ่มเราจะต้องต้มสักประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงขึ้นไปเลยนะครับจะได้คากิที่เปื่อยนุ่มกำลังดีครับแต่ถ้าใครชอบแบบหนึบๆหน่อยก็สัก1 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงครึ่งก็ใช้ได้เช่นกันครับนี่แล้วแต่เลยนะใส่น้ำไปประมาณนี้ก่อนครับปริมาณน้ำนี่เราสามารถทยอยเติมเพิ่มได้นะครับถ้าเกิดเราตุ๋นๆไปแล้วน้ำงวดแห้งเกินไปเราก็หยอดน้ำเพิ่มได้ครับแต่ช่วงแรกก็ใส่กะเผื่อๆไปก่อนได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำยุบเยอะเลยเขี่ยๆทุกอย่างจมน้ำดีครับเสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำกลับมาเดือดดีครั้งก่อนนะครับนี่ครับตอนนี้พอน้ำกลับมาเดือดได้ที่ดีแล้วครับให้เราลดไฟลงนะครับใช้เป็นไฟกลางๆพอนะนี่ครับให้เดือดปุดๆแค่นี้ก็พอแล้วครับกดให้ทุกอย่างจมไปอยู่ในน้ำดีครับเสร็จแล้วสังเกตดูครับถ้าเกิดมีฟองขึ้นมาก็ให้เราทยอยช้อนออกได้เลยนะครับฟองไขมันอะไรต่างๆที่ลอยขึ้นมาครับทยอยตักช้อนออกได้เลยครับสำหรับคากิพะโล้เนี่ยครับแนะนำเลยนะครับเวลาใครจะต้มทานแนะนำให้เราต้มล่วงหน้าสัก1 มื้อครับอย่างที่ผมทำวันนี้ผมจะต้มตอนกลางคืนครับเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาอุ่นอีกครั้งหนึ่งจะทำให้เราได้คากิพะโล้ที่รสชาติซึมเข้าเนื้อแล้วก็เปื่อยนุ่มกำลังดีครับเรียกว่าทำล่วงหน้าสัก1 มื้อครับจะอร่อยที่สุดเลยแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราต้มเสร็จใหม่ๆไปทานเลยรสชาติมันยังไม่เข้าที่ครับต้องได้อุ่นสักมื้อหนึ่งกำลังดีสูตรนี้จะทำทานเองในบ้านก็ได้นะครับหรือว่าใครจะนำไปทำขายเลยก็ได้นะเด็ดมากครับจะมีขั้นตอนเตรียมเยอะหน่อยครับแต่ว่าทำเสร็จแล้วคุ้มค่าแน่นอนครับหอมอร่อยนี่เพิ่งต้มมาแป๊บเดียวครับเพิ่งเริ่มเดือดก็หอมแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะตุ๋นแบบปิดฝาเพเยอไว้ครับอันนี้จะเปิดฝาหรือว่าปิดฝาอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าปิดสนิทนะเอาเพเยอไว้หน่อยครับถ้าเกิดปิดฝาก็ใช้ไฟที่อ่อนลงหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเดือดฟูมล้นหม้อได้ครับสำหรับระยะเวลาการตุ๋นครับอย่างวันนี้ผมจะตุ๋นอยู่ที่ประมาณ2 ชั่วโมงครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรานำมาอุ่นอีกรอบนึงก็จะพอดีครับแต่ถ้าเกิดใครจะต้มแล้วทานเลยก็แนะนำครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงหรือว่า3 ชั่วโมงเลยก็ได้ครับถ้าเกิดชอบเปื่อยๆแล้วแต่ความชอบเลยนะอย่างนี้เราตุ๋นไปเรื่อยก่อนเลยครับตอนนี้ผมก็ต้มมาได้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะกลิ่นหอมดีมากครับนี่เลยถ้าเกิดมีพวกคราบไขมันพวกนี้ก็ทยอยช้อนออกได้เลยนะครับลอยขึ้นมาก็ช้อนออกเลยตอนนี้กลิ่นของคากิพะโล้นี่หอมฟุ้งเลยครับสีสันก็สวยงามมากดูน่าทานเสร็จแล้วให้เราลองชิมรสชาติดูได้เลยนะครับตอนนี้ชิมนะรสชาติกำลังดีเลยครับโอเคเลยสีสันก็สวยงามแล้วคากิก็เปื่อยนุ่มนะครับนี่เลยนี่เดี๋ยวผมจะต้มต่อยสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับสำหรับวันนี้นะก็จะได้ที่แล้วแต่ถ้าเกิดใครต้องการทานเลยนี่ก็ต้มให้ได้ความนุ่มตามที่ต้องการได้เลยนะครับผมจะต้มแบบเผื่อสำหรับอุ่นพรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่งครับนี่เลยดูไส้หมูก็จะนุ่มดีแล้วครับสังเกตดูนะครับคากิเริ่มนุ่มแล้วแต่ว่ายังเป็นทรงสวยครับไม่เละเลยกลิ่นของเครื่องพะโล้เนี่ยหอมดีมากครับก็จะตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนี้ต่อไปเรื่อยๆครับอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับเสร็จแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มกันต่อเลยครับเสร็จแล้วก็น้ำจิ้มครับจะมีเป็นกระเทียมพริกแดงจินดาครับนี่ก็นำมาโขลกว่าจะปั่นเอาก็ได้นะครับวันนี้ผมใช้วิธีการโขลกเอาครับปริมาณของพริกนี่ก็ตามความต้องการเลยนะครับใครชอบทานเผ็ดมากน้อยแค่ไหนนะเสร็จแล้วก็เกลือครับอันนี้โขลกให้พริกกระเทียมละเอียดดีก่อนเลยนะครับพอพริกกับกระเทียมละเอียดได้ที่แล้วครับก็น้ำตาลทรายครับแล้วก็น้ำส้มสายชูครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันดีเลยครับเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับแซ่บมากครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำจิ้มของคากิพะโล้ครับนี่เลยง่ายมากตอนนี้ผมก็ตุ๋นคากิไม่ได้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนี่เลยครับกลิ่นหอมดีมากครับคากิก็ดูเปื่อยได้ที่เลยครับนี่เลยเปื่อยนุ่มเลยครับเนี่ยนุ่มมากน่าทานมากๆครับสีสันก็สวยงามครับ
นี่ไส้ที่เราใส่ไว้ก็เปื่อยนุ่มดีเลยครับนี่กำลังดีเลยครับสิน่าทานมากอันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วคากิพะโล้ครับทำง่ายมากๆครับใครจะทานตอนนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเก็บไว้อุ่นอีกมื้อหนึ่งไว้ทานมื้อต่อไปนี่ก็อร่อยเข้าเนื้อสุดๆไปเลยครับนี่เราเสิร์ฟทานคู่กับน้ำจิ้มที่เราเตรียมเมื่อสักครู่ได้เลยนะก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำทานเองก็ได้ครับง่ายๆเลยหรือว่าใครจะนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ